สวัสดีค่ะวันนี้แม่ตู่หนูเตยนะคะวันนี้มาชวนทำเมนูอร่อยบ้านๆกันค่ะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือเมนูต่อไปด้วยนะคะมาจากเพื่อนๆลาบปลาดุกย่างกันค่ะมาจากเพื่อนๆเมนูอร่อยง่ายบ้านๆจ้ะลาบปลาดุกย่างน้ำกันค่ะแม่ตู่หนูเตยก็จะมีคลิปมาลงทุกสัปดาห์นะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือเมนูต่อไปด้วยจ้ะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้ทุกเพื่อนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ